สวัสดีครับก็มีข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนวงการการบันเทิงระดับโลกเลยนะครับเป็นเรื่องของคุณซิลินดิออนซึ่งทำคลิปออกมาเล่าเรื่องอาการป่วยของตัวเองซึ่งป่วยเป็นโรค stiff person syndrome นะครับทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาทางด้านชีวิตแล้วก็ปัญหาทางด้านการใช้เสียงแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกทัวร์คอนเสิร์ตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 อย่างที่ตั้งใจไว้ได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะช็อกเหมือนกันนะครับแล้วโรคเนี้ยบังเอิญมันเป็นโรคที่เจอยากมากๆเลยนะผมก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นโรคอะไรมีอาการแบบไหนบ้างนะครับมีวิธีในการตรวจวินิจฉัยรักษาอย่างไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ stiff person syndrome นะครับคือตามชื่อของมันเลยคำว่า stiff เนี่ยแปลว่าแข็งเกร็งนะครับ person ก็แปลว่าคนนะครับ stiff person syndrome คือตัวแข็งไปทั้งตัวเลยนะครับโดยอาการหลักๆเนี่ยจะมีอาการกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งเกร็งขึ้นมาหรือว่าเกร็งไปเป็นส่วนๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นกล้ามเนื้อแกนกลางของลำตัวนะครับได้ตั้งแต่ช่วงคอหน้าอกหลังเอวนะครับจนไปจนถึงต้นแขนต้นขาแล้วถ้าเป็นมากๆเนี่ยก็จะเป็นทั้งตัวเลยนะฮะโดยจะมีอาการตลอดเวลาหรือบางครั้งมีอาการกำเริบมากเป็นช่วงๆก็ได้นะครับและในกรณีของคุณซิลินดิออนซึ่งจะต้องมีการใช้เสียงอยู่ตลอดเวลาร้องเพลงนี่นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อเกร็งตรงกล่องเสียงก็แน่นอนว่าจะไม่สามารถใช้เสียงสูงได้นะฮะอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกเหนือจากนี้ถ้ามีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้การเคลื่อนไหวมันค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับบางทีขาแข็งเกร็งเดินไม่ออกเลยก็มีนะฮะแล้วมีโอกาสที่จะหกล้มได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับคนปกติเนี่ยเวลาที่เราล้มนะฮะเราก็จะไขว่คว้าอะไรแถวๆนั้นนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเราไม่ล้มถูกไหมครับหรือบางครั้งถ้ามันไม่มีอะไรให้คว้าเรายังเอามือยันพื้นได้ทำให้เราล้มไม่รุนแรงนะครับแต่คนพวกนี้เนี่ยที่เป็น stiff person syndrome เนี่ยนะครับกล้ามเนื้อเขาแข็งหมดนะล้มท่าไหนก็ล้มไปท่านั้นนะครับคือเราจะไม่สามารถที่จะเอามือมายันได้นะครับเอาเท้าไปก้าวไปอีกก้าวหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเราเองล้มได้นะครับตัวเราเองเดินไปอย่างเงี้ยก็จะล้มตึ้งไปอย่างนี้เลยทำให้มีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้มากเลยนะครับเนี่ยคือปัญหาของโรค stiff person syndrome นะครับแล้วมันทำไมถึงจะเกิดขึ้นได้นะครับโรคนี้ต้องบอกว่ามันเป็นโรคออโตอิมมูนอย่างหนึ่งนะครับหรือโรคภูมิต่อต้านตัวเองนะฮะโดยจะเจอในคนผู้หญิงซะมากกว่าในผู้ชายนะครับภูมิต่อต้านเนี่ยมันต่อต้านอะไรนะครับก็หลักๆเลยนะครับมันจะต่อต้านระบบประสาทที่เอาไว้ยับยั้งการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะครับหรือที่ภาษาทางการแพทย์เรียกว่าระบบGABAergic neuron นะครับ GABA ก็ย่อมาจากgamma aminobutyric acid นะครับเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่ง GABA เนี่ยเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งเพื่อที่จะยับยั้งการสื่อประสาทนะครับถ้าสารสื่อประสาทมันมากจนเกินไปนะครับแน่นอนว่าก็จะมีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับพวกนี้ขึ้นมาถ้าเราต้องการไม่ให้มันหดเกร็งมากจนเกินไปเราก็จะต้องใช้สารตัวนี้แหละครับ GABA นะทีนี้พอมันมีโรคออโตอิมมูนหรือโรคที่มีภูมิต่อต้านตัวเองเนี่ยมันก็จะไปทำให้ร่างกายเนี่ยมีปัญหากับการสร้างกาบาหรือสารตัวนี้ขึ้นมาทำให้กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยไม่มีการถูกควบคุมนะครับไม่มีการยับยั้งพอมันไม่ยับยั้งปุ๊บกล้ามเนื้อเหล่านั้นก็จะเกิดการแข็งเกร็งขึ้นมานะครับเนี่ยคือเป็นหลักนะทีนี้ผมจะลงลึกไปถึงว่าไอออโตอิมมูนตัวเนี้ยแอนติบอดีพวกนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับมีอยู่2อย่างหลักๆด้วยกันอันนึงคือคำว่า anti GAT65 นะครับanti GAT65 ตัวเนี้ยคือเป็นanti glutamic acid decarboxylase 65นะครับชื่อมันยาวหน่อยนะครับแต่ว่าผมอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ลำบากหน่อยนะครับที่จะเจอเรื่องพวกนี้ได้ก็เลยอยากจะเล่าลงลึกไปเลยนะฮะ anti GAT65 ตัวนี้เป็นแอนติบอดีซึ่งเจอได้ค่อนข้างที่จะเยอะประมาณสัก2 ใน 3ของคนไข้ที่ป่วยเป็น stiff person syndrome นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับ GAT65 เนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ GAT65 จริงๆมันมีหน้าที่ในการสังเคราะห์กาบานะครับสังเคราะห์ไอสารเมื่อกี้ที่เป็นสารสื่อประสาทนั่นแหละครับถ้าเราไปทำลายมันแล้วเนี่ยร่างกายก็จะไม่สามารถสร้างสารสื่อประสาทกาบาได้จึงมีปัญหาต่อการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับ2 ใน 3ที่จะเจอไอตัวนี้แหละครับแล้วแอนติบอดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในเลือดนะครับมันอยู่ในน้ำไขสันหลังซึ่งไปหล่อเลี้ยงสมองแล้วก็ไขสันหลังสมองและไขสันหลังคืออะไร
มันก็คือเป็นศูนย์รวมระบบประสาทนะครับแล้วระบบประสาทพวกนี้ก็เป็นระบบประสาทหลักที่ควบคุมกล้ามเนื้อทั้งหมดของร่างกายนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีแอนติบอดีที่ผิดปกติอยู่ในน้ำไขสันหลังไปทำลายแกด65ปุ๊บมันก็จะทำให้ระบบประสาทเราทั้งหมดเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถผลิตกาบาได้เพียงพอกล้ามเนื้อของเราแทนที่มันจะเป็นปกติมันก็จะเกิดการแข็งเกร็งขึ้นมานะครับนี่คือปัญหาหลักๆเลย2ใน3ของคนไข้เนี่ยจะเป็นไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับแล้วแอนติบอดีเนี่ยในแกด65เนี่ยเราเจอในกรณีไหนบ้างนะครับแกด65ถ้าเจอปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องสงสัยแล้วว่าคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับเบาหวานชนิดที่1หรือ type 1 diabetes นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเบาหวานชนิดที่1เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าออโตอิมมูนเหมือนกันนะฮะโดยมันจะมีภูมิต้านทานที่ผิดปกติไปทำลายเซลล์ตับอ่อนทำให้ไม่สามารถสร้างอินซูลินได้นะครับแล้วตับอ่อนเนี่ยก็เป็นที่1เลยที่มีเอนไซม์แกด65ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดังนั้นจึงมีความเชื่อว่าถ้ามีผลออโตอิมมูนหรือว่าโปรตีนที่ผิดปกติไปทำลายตับอ่อนเนี่ยมันอาจจะทำลายตัวแกด65ไปด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งถ้าเราเจอแกด65ปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะไปตรวจหาเบาหวานชนิดที่1ทันทีนะครับและมีแอนติบอดีตัวอื่นอีกเหมือนกันนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยมักจะเจอในคนไข้ที่อาจจะมีมะเร็งซ่อนอยู่นะครับตัวนี้คือแอนตี้แอมฟิไฟซินนะครับแอมฟิไฟซินตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารอย่างหนึ่งละกันที่เราจะเจอในคนที่ถ้าเรามีแอนติบอดีที่ไปทำลายมันแล้วเนี่ยครับอาจจะเจอในพวกที่เป็นมะเร็งบางอย่างนะครับคนพวกนี้เนี่ยแอนติแกดจะเป็นลบนะครับจะตรวจแอนติแกดไม่เจอแต่ว่าจะไปเจอแอนตี้แอมฟิไฟซินแทนนะครับถ้าเราเป็นกลุ่มนี้เนี่ยเราจะต้องไปหาอะไรครับมีมะเร็งอะไรบ้างนะเช่นจะมีมะเร็งไทรอยด์นะครับมะเร็งเต้านมนะผู้หญิงนี่ก็แน่นอนว่ามะเร็งเต้านมมีความเสี่ยงนะครับมะเร็งส่วนต่างๆไม่ว่าจะมะเร็งลำไส้นะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดต่างๆพวกนี้จะต้องไปหาให้หมดเลยนะครับถ้าเป็นชนิดนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่เกิดขึ้นมานะครับแล้วมันไม่ใช่มีเฉพาะแอนติบอดีอย่างเดียวแต่มันยังมีภูมิคุ้มกันแบบเซลล์ซึ่งมันผิดปกติไปด้วยนะครับภูมิคุ้มกันแบบเซลล์เนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับมันก็คือหมายถึง T เซลล์นั่นเองนะครับภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมีแบบ B เซลล์นะครับซึ่งจะเป็นขาที่สร้างแอนติบอดีนะครับในที่นี้คือสร้างแอนติบอดีที่ผิดปกติไปทำลายส่วนต่างๆของร่างกายแต่มันก็มีแอนติบอดีที่เป็นภูมิต้านทานแบบ T เซลล์นะครับ T เซลล์เนี่ยจะไม่ได้สร้างแอนติบอดีนะครับแต่ตัวมันเองนี่แหละครับจะไปทำลายในสิ่งพวกนี้นะครับดังนั้นถ้าเรารักษาแต่ขา B เซลล์แล้วขา T เซลล์ไม่ได้รักษาเนี่ยคนเหล่านี้ก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกครับนะทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นนะครับคุณซิเลนดีนอนเนี่ยตอนนี้อายุ54ปีนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าอาการของเขาเป็นยังไงนะครับแต่คนที่เป็น stiff person syndrome เนี่ยอาการมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับใช้เวลาบางทีเป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับกว่าจะมีอาการเต็มขั้นตอนแรกๆเนี่ยอาจจะมีแค่รู้สึกว่ามันคอมันแข็งมันเกร็งนะครับเอวเรามันแข็งไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับหรือว่าตัวแข็งธรรมดานะครับแต่พอสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเป็นมากขึ้นแล้วก็มีปัญหาต่อการเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินก็จะลำบากมากขึ้นนะครับการลุกนะครับมันก็จะลำบากเพราะกล้ามเนื้อเราแข็งใช่ไหมเช่นเวลาเรานอนอยู่บนเตียงเราจะลุกออกมาเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมีการงอตัวอย่างนี้ถูกครับแต่ว่าพวกนี้เนื่องจากกล้ามเนื้อมันแข็งมันงอไม่ได้ครับก็จะต้องใช้กลิ้งตัวออกไปจากเตียงแทนนะฮะนั่นก็คือเป็นความยากลำบากอย่างหนึ่งซึ่งมันจะเป็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไปนะครับแล้วเนื่องจากโรคนี้เนี่ยมันเจอได้ยากมากนะครับในล้านคนอาจจะมีสักคนเดียวนะฮะคนหลายๆคนก็จะไม่ค่อยคิดถึงโรคนี้อาจจะไปคิดถึงว่าอาจจะเป็นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อมันแข็งเกร็งไปทำนั้นไปนวดดีกว่าไปนวดไปทำโยคะไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้โรคพวกนี้วินิจฉัยได้ช้ากว่าปกติแล้วก็ยากกว่าปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีอาการแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆเคลื่อนไหวได้ลำบากมากขึ้นเราก็อาจจะต้องสงสัยภาวะนี้นะฮะแล้วสงสัยภาวะนี้เนี่ยการวินิจฉัยทำอย่างไรนะครับแน่นอนการตรวจร่างกายเนี่ยบางครั้งเราจับไปที่กล้ามเนื้อพวกนี้มันแข็งไปหมดเลยนะครับแข็งเป๊กเลยนะครับคือเคลื่อนไหวอะไรไม่ค่อยได้นะพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะล้มได้ง่ายบ่อยแต่ไม่ใช่ว่ากล้ามเนื้อแข็งอย่างเดียวแล้วคนไข้ยังเดินเหินได้ปกตินะครับอันนั้นไม่ใช่โรค stiff person นะฮะโรค stiff person นี่ก็คือคนไข้เนี่ยจะมีปัญหาต่อการเคลื่อนไหวทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเดินการก้าวการหยิบของการลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีปัญหาพวกนี้หมดเลยนะครับ
ซึ่งถ้าเป็นใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะแยกไม่ได้จากโรคปวดเมื่อยกล้ามเนื้อธรรมดาทั่วไปนะครับหรือโรคที่ตัวมันแข็งทั่วๆไปนะแต่ว่าถ้าเป็นมานานๆแล้วเนี่ยมันจะพอแยกได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจ EMG หรือ Electromyography นะครับเป็นการตรวจการใช้นำประสาทไฟฟ้าของตัวกล้ามเนื้อนะครับโดยเขาก็จะมีการเอาเข็มที่นำไฟฟ้าเนี่ยจิ้มเข้าไปที่กล้ามเนื้อแล้วก็ส่งกระแสดูซิว่ากล้ามเนื้อมันมีการกระตุกการเกร็งแบบไหนบ้างนะครับพวกนี้จะมีการเกร็งที่ผิดปกติตลอดเวลานะครับแต่มีบางอย่างซึ่งทำให้การเกร็งนั้นหายไปได้นะครับก็คือการที่ให้คนไข้กินไดอะซิแปมหรือแวลเลียมเนี่ยแหละครับกินไปหรือฉีดไปเนี่ยไอการเกร็งกล้ามเนื้อพวกนี้จะหายนะครับการให้ยาสลบก็ทำให้การเกร็งพวกนี้หายการนอนหลับก็จะทำให้การเกร็งพวกนี้หายนะครับดังนั้นคนพวกนี้เวลานอนหลับมันจะไม่เกร็งนะครับจะเกร็งเฉพาะตอนตื่นอยู่นี่ครับนั่นคือปัญหานะแล้วเนี่ยคือถ้าเราตรวจ EMG หรือ Electromyography เนี่ยแล้วเจอว่าคนไข้มีอาการเกร็งตลอดเวลาให้ไดอะซิแพมหรือเวลาที่หลับแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อหายเกร็งให้สงสัยภาวะนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วพอสงสัยภาวะนี้ต่อไปก็คือจะต้องไปตรวจหาแอนติบอดีนะครับก็หลักๆก็จะมีแอนตี้แกต65นะครับกลูตามิกแอซิดดีคาร์บอกซิเลส65ก็จะไปหาตัวเนี้ยนะในเลือดแต่บางครั้งในเลือดมันไม่มีอีกที่หนึ่งซึ่งจะต้องไปหาก็คือน้ำไขสันหลังครับเราจะเจาะน้ำไขสันหลังมาตรวจเราจะพบว่ามันมีแอนติบอดีซึ่งเป็นชนิด IgG ผิดปกติอยู่ในนั้นนะครับในภาษาทางการแพทย์บางครั้งเราจะเจอคำว่า oligoclonal band นะครับoligoclonal band ก็คือเป็นโปรตีนพวกนี้แหละครับที่มันผิดปกติแล้วหนึ่งในนั้นก็คือแอนตี้แกต65ซึ่งมันอยู่ในนั้นนะฮะเราจะต้องไปตรวจแกต65จากในน้ำไขสันหลังจะสามารถบอกได้นะครับถ้าในเลือดเป็นลบในไขสันหลังอาจจะเป็นบวกก็ได้นะครับแต่ถ้าเราตรวจมาแล้วไม่เจอล่ะนะครับเราตรวจกล้ามเนื้อ EMG เมื่อตะกี้มันเข้าได้ละประวัติเข้าได้แต่ตรวจแกต65ไม่เจอทำไงมันก็มีกลุ่มที่แกต65เป็นลบเหมือนกันอย่างที่บอกอาจจะไปเป็นกลุ่มที่เป็นแอนตี้แอมพลิไฟซินซึ่งเป็นมะเร็งก็ได้หรืออาจจะเป็นแอนติบอดีตัวอื่นซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน2ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเวลาที่เราตรวจแล้วเนี่ยสิ่งอื่นๆซึ่งเราจะต้องตรวจไปด้วยเลยก็คือ1เป็นเบาหวานหรือเปล่าเพราะว่าเบาหวานชนิดที่1เนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสทำให้เกิดแอนตี้แกต65แล้วก็เป็นโรค stiff person syndrome ได้นะครับซึ่งต้องรักษาเบาหวานให้ดีมันถึงจะเริ่มทุเลาบ้างนะครับนอกเหนือจากนี้เราจะตรวจว่ามีการอักเสบของกล้ามเนื้อหรือเปล่านะครับเช่นการตรวจหาเอนไซม์creatine phosphokinase หรือ CPK นะครับตรวจหา ESR นะครับ erythrocyte sedimentation rate ซึ่งเป็นอัตราการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงตัวนี้จะเป็นการบอกถึงการอักเสบการตรวจ C-reactive protein หรือ C-reactive peptide ซึ่งเป็นการตรวจการอักเสบทั้ง3ตัวนี้จะต้องปกตินะครับหรือผิดปกติก็ต้องผิดปกติเล็กน้อยนะครับถ้ามันผิดปกติมากๆต้องไปหาโรคอื่นแล้วครับไม่ใช่ stiff person syndrome นะฮะ3ตัวนี้เราจะเจาะเสมอนะครับเพื่อจะดูว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดว่า3ตัวนี้ไม่เจอล่ะไม่เป็นเบาหวานด้วยแอนตี้แกต65เป็นลบก็ต้องไปตรวจหามะเร็งนะครับมะเร็งก็ต้องตรวจตามอายุเช่นตรวจมะเร็งเต้านมนะครับตรวจการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ในคนที่อายุ50ปีขึ้นไปอย่างคุณซิลิดิออนนี่แน่ๆมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยต้องตรวจหานะครับมะเร็งเต้านมก็ต้องตรวจหานะครับหรือมะเร็งระบบอื่นๆก็ต้องตรวจหาก็แล้วแต่ว่ามีประวัติตรงไหนที่สงสัยไปทางไหนเราก็ต้องตรวจหาไปทางนั้นเพราะว่าการตรวจมะเร็งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราตรวจได้ทุกมะเร็งในโลกนี้นะครับแล้วตรวจเลือดก็ไม่ได้สามารถบอกเราได้ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งนะครับแล้วก็บางครั้งมันมีแอนติบอดีตัวประหลาดที่จะเจอในมะเร็งนะครับเช่นแอนตี้ ANNA2 อย่างเงี้ยนะครับ ANNA2 ตัวนี้ผมก็จำชื่อย่อมันไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันเป็นแอนตี้นิวโรนอลนะครับเป็นแอนติบอดีต่อระบบประสาทนะครับแอนตี้นิวโรนอลน่าจะเป็นสักอย่างเนี่ยครับผมก็จำไม่ได้แต่ว่ามันชื่อ ANNA2 นะครับต้องไปดูตัวย่อมันย่อมาจากอะไรเหมือนกันนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เจอได้เหมือนกันนะครับทีนี้สมมติว่าเราตรวจหาไปแล้วเราเจอแล้วว่าเป็นตัวนี้เราทำยังไงนะครับวิธีในการรักษาหลักๆเนี่ยคือการให้ไดอะซิแปมนี่แหละครับแวลเลียมเราเนี่ยเป็นยานอนหลับชนิดหนึ่งแต่มันก็เป็นยาที่คลายกล้ามเนื้อนะครับโดยตัวนี้เนี่ยเรามักจะให้3เวลา5มิลลิกรัม3เวลาก่อนนะครับค่อยๆเพิ่มขนาดเข้าไปเราจะให้เยอะไม่ได้เพราะว่ายาตัวนี้มันเป็นยานอนหลับกินแล้วง่วงมากนะครับแต่ในตัวมันเองก็เป็นยาคลายกล้ามเนื้อดังนั้นเราจะเริ่มให้ขนาดเนี้ยต่ำๆก่อนแล้วก็พอเขาหายง่วงนะครับเริ่มชินกับยาแล้วเริ่มทนได้เนี่ยนะครับเราค่อยมาเพิ่มขนาดบางกรณีเราอาจจะต้องเพิ่มขนาดไปจนถึงแบบเกือบ100 มิลลิกรัมต่อวันนะครับเยอะมากๆนะฮะ
แล้วตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเพิ่มไปแล้วมันไม่ได้ผลละทำยังไงนะครับเราก็จะเสริมตัวอื่นเข้าไปเช่นกลุ่มที่เรียกว่าแบคโคลเฟนนะครับตัวนี้ก็เป็นยาคลายกล้ามเนื้ออีกตัวหนึ่ง2ตัวนี้เป็นตัวหลักของการรักษานะครับเพราะว่าการรักษาที่ไปแก้ไขภาวะภูมิต้านทานผิดปกติเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลนะครับมันไม่ค่อยได้ผลแต่ถามว่ามีคนทำไหมมีนะครับแล้วถ้าเป็นสมมติถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยต้องไปรักษามะเร็งแน่ๆอยู่แล้วถ้ารักษามะเร็งแล้วมันมักจะดีขึ้นถ้ามันเป็นกรณีที่เกิดจากมะเร็งนะครับหรือที่เราเรียกภาษาทางการแพทย์ว่า paraneoplastic Stiffman syndrome นะครับ Stiffman หรือ Stiff person syndrome ก็ได้นะครับตรงนั้นต้องไปรักษามะเร็งนะถ้าเกิดว่าไม่เจอมะเร็งเรารักษาด้วยไดอะซิแปมหรือแวลเลียมกับแบคโคลเฟนเราไม่ดีเนี่ยบางคนที่มันเป็นมากๆเลยจริงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องพยายามหาทางเอาแอนติบอดีตรงนั้นออกนะครับเอาแอนติบอดีตรงนั้นออกได้อย่างไรนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะให้ intravenous immunoglobulin แบบฉีดนะครับถ้ามีหมอเข้ามาฟังส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะให้ประมาณสัก2กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันต่อครั้งนะครับ2กรัมต่อกิโลกรัมต่อครั้งก็คือเราอาจจะแยกเป็นหลายๆครั้งก็ได้นะเฉลี่ยไป5วันก็ได้เอา2กรัมต่อกิโลต่อครั้งเนี่ยแยกเฉลี่ยไป5วันหรือเอาจะไปให้วันนี้แล้ววันพรุ่งนี้คือเป็น1กรัมต่อกิโลวันนี้แล้วพรุ่งนี้อีก1กรัมต่อกิโลก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือวิธีการให้ IVIG นะหรือบางกรณีก็คือถ้ามันมีเจอแกด65ในเลือดเยอะๆเนี่ยเราทำ plasma exchange หรือ plasma pheresis ก็สามารถที่จะพอเอาแอนติบอดีออกไปได้นะครับบางคนก็ต้องให้ยาที่กดภูมิต้านทานตัวหนึ่งชื่อว่า rituximab นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะไปกำจัด B เซลล์ทำให้ไม่สามารถกลายไปเป็นพลาสมาเซลล์ปล่อยแอนติบอดีต่อสิ่งผิดปกติพวกนี้ออกมาได้นะครับแต่เหมือนอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกครับว่ามันไม่ใช่เฉพาะแอนติบอดีที่มีปัญหาแต่ระบบภูมิคุ้มกันแบบเซลล์มันก็มีปัญหานะครับแล้วการที่เราให้ IVIG การทำ Plasma Exchange การให้ Rituximab เนี่ยมันจะแค่กำจัดเฉพาะแอนติบอดีครับแต่ว่ามันไม่ได้กำจัดเซลล์ครับดังนั้นคนพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยถ้าเราไปดูวิธีในการรักษาก็มีคนทดลองพวกนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยหายนะครับแล้วก็เวลาการใช้ยารักษาจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แล้วถามว่ามีคนคิดนอกกรอบไหมมีครับผมนี่แหละครับคิดนอกกรอบส่วนหนึ่งนะเพราะว่าผมก็ดูแลคนไข้ที่มีปัญหาทางด้านเซลล์แล้วก็ปัญหาแอนติบอดีพร้อมกันเนื่องจากคนไข้ปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยก็จะมีปัญหาพวกนี้ดังนั้นในคนไข้กลุ่มพวกนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับเราผ่านการรักษามาหลายอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีความจำเป็นจะต้องกดภูมิต้านทานทั้งฝ่ายเซลล์แล้วก็ฝ่ายแอนติบอดีพร้อมกันนะครับยกตัวอย่างว่าเราอาจจะต้องใช้ยาเหมือนกับคนไข้ปลูกถ่ายอวัยวะเลยนะครับ 3-4 ตัวบวกกันอย่างเงี้ยถึงจะคุมอาการโรคพวกนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามการทำแบบนอกกรอบนี้มันก็ไม่ค่อยมีเหตุผลไม่ค่อยมีไม่ได้มีเหตุผลมีเหตุผลแต่ว่าไม่ค่อยมีข้อมูลสนับสนุนสักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันเป็นโรคซึ่งเจอได้ยากนะครับคนก็พยายามจะรักษาไปทางแอนติบอดีก่อนเนื่องจากว่าแอนติบอดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราตรวจได้จากในเลือดนะครับแล้วก็บางกรณีตรวจได้จากน้ำไขสันหลังถ้าเรารักษาแล้วไอแอนติบอดีตัวนี้มันหายไปเนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการที่คนไข้ดีขึ้นนะครับปัญหาก็คือเรามาพบอีกนะครับว่าระดับแอนติบอดีเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับอาการที่คนไข้เป็นหมายความว่าเราอาจจะเจอแอนตี้แกด65เป็นบวกนะครับแต่คนไข้ไม่มีอาการก็ได้นะครับหรืออาจจะเจอเล็กน้อยระดับต่ำๆแต่คนไข้อาการเยอะก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับแอนติบอดีเหล่านี้มันดันไปอยู่ในน้ำไขสันหลังซะเยอะในเลือดน้อยอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันอยู่ในน้ำไขสันหลังเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการเยอะถูกไหมครับแต่มันอยู่ในเลือดน้อยก็ทำให้เราตรวจออกมาแล้วมันเจอได้น้อยนะครับนั่นก็คือเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะเจอได้แล้วโรคพวกนี้เนี่ยการรักษามันบอกได้ยากมากเลยนะครับว่าคนไหนจะดีขึ้นแค่ไหนไม่ดีขึ้นแค่ไหนก็ต้องทดลองกันต่อไปนะครับก็โดยสรุปนะครับ Stiff person syndrome นะครับเป็นอาการโรคที่มีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลางของลำตัวนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะแล้วมักจะเจอกับโรคภูมิต้านทานตัวเองอื่นๆได้โดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่1นะครับอาจจะมีโรคอื่นๆเช่นโรคไทรอยด์บางอย่างโรคด่างขาวนะครับก็เจอพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วมันก็จะเป็นโรคที่มีภูมิต้านทานต่อตัวเองนะครับ
โดยเฉพาะภูมิต้านทานต่อแอนตี้แกด65นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เราเจาะได้ก็จะเจอในประมาณสัก2ใน3ของคนไข้ทั้งหมดนะฮะถ้าพวกนี้ไม่เจอปุ๊บก็จะต้องไปสงสัยแอนติบอดีตัวอื่นยกตัวอย่างเช่นแอนตี้แอมพลิไฟซินที่เจอในมะเร็งบางชนิดโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งโรคไตอะไรอย่างนี้ก็เจอได้เหมือนกันนะครับหรือเป็นแอนติบอดีตัวอื่นเช่น ANNA2 อย่างเงี้ยนะครับก็เจอได้นะครับวิธีในการวินิจฉัยก็มีการตรวจ EMG หรือคลื่นไฟฟ้ากล้ามเนื้อนะครับตรงนี้จะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราตรวจแล้วเราให้ไดอะซิแพมเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อก็จะคลายตัวนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราเอามาใช้ในการวินิจฉัยนะครับวินิจฉัยแยกโรคอื่นๆโดยเฉพาะโรคการอักเสบของกล้ามเนื้อเช่นการตรวจดูว่ามี CPK ขึ้นไหมดูเรื่องของ ESR CRP พวกนี้ทั้ง3ตัวจะต้องมีความปกตินะครับหรือถ้าสูงขึ้นก็สูงขึ้นนิดหน่อยไม่ได้มากนะครับวิธีรักษาหลักๆก็คือการใช้แวลเลียมเนี่ยแหละครับไดอะซิแพมค่อยๆเพิ่มขนาดเข้าไปจนกระทั่งร่างกายของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่ไม่ได้เกร็งเกินไปนะครับถ้าไม่ได้ผลก็ใช้ยากลุ่มแบคโครเฟนถ้าไม่ได้ผลอีกก็อาจจะต้องใช้ยากดภูมิต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องคุยกับคุณหมอเป็นรายๆไปนะครับแต่ละคนรักษาไม่เหมือนกันแล้วก็มีสไตล์การดูแลคนไข้ที่แตกต่างกันไปนะครับยังไงผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณซิลินดิออนด้วยนะครับผมไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็หวังว่าอยากจะเป็นเคสหนึ่งที่ให้ความรู้กับคนไทยเนื่องจากโรคนี้เนี่ยมันเจอยากมากๆเลยนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ